ฉากนี้พัฒนาเขาทำกันบ้านมานานมากคือเขาจะเอาความสามารถหลายๆด้านของจาออกมาเป็นเชิงยิมนาสติกซึ่งตอนแรกที่ซ้อมมาทั้งหมดเรายังไม่รู้เลยว่าในเรื่องเราจะถ่ายอะไรแต่ว่าพัฒนาเขาก็คิดว่ากระโดดช่องแคบกระโดดภาพกระโดดกระโดดไกลกระโดดสูงกระโดดข้ามอะไรเป็นสิ่งกีดขวางนะฮะเราก็มาดีไซน์ว่าอันนี้จะเป็นอะไรในส่วนตัวของผมนะครับก็จะใช้เกี่ยวกับยิมนาสติกการกระโดดไกลกระโดดสูงนะครับต้องใช้สปริงข้อเท้านะครับแล้วก็รู้สึกว่าฉากนี้จะเป็นฉากที่หนักที่สุดนะครับครับเป็นว่าที่พนาเขาคิดไว้กระโดดข้ามกลุ่มคนมีฟองสบู่แล้วเราก็เอามาเรียงร้อยให้อยู่ในเรื่องกระโดดโต๊ะซึ่งจากเราเชื่อสถานที่ที่เหมาะกับเรื่องที่จะทำเอื้อต่อการให้เขาแสดงความสามารถทั้งหมดเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องของอะไรที่มันเป็นตลาดซึ่งเต็มไปด้วยร้านค้าประเภทต่างๆสิ่งกีดขวางมันจะมีหลายๆรูปแบบมันจะได้ทำให้ว่าทั้งหมดถูกเรียงไว้อยู่ในเรื่องนี้อย่างที่ยากที่สุดเนี่ยอันนี้หลายเทคมากจังหวะของรถเข็นจังหวะของจักรยานจะยากตรงที่ว่าเราอยากเห็นความคล่องตัวของจามกับองค์ประกอบฉากที่มีความไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เป็นไปได้นะครับมันยากตรงที่ว่าเรามีการเคลื่อนที่ด้วยแล้วก็ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างทีมสตันท์กับตัวนักแสดงผมจำได้ถึงไม่ต่ำกว่า10 เทคจริงอันนี้เป็นไอเดียหม่ำนะหม่ำเขาคือสายตามนะจากบทเก่าเราวางว่าหม่ำก็ต้องวิ่งหลบไปอีกทางหนึ่งแต่ทางหม่ำบอกไม่ได้เข้ามาแล้วก็ต้องเล่นด้วยเพียงแต่ว่าไอ้พระเอกทำได้ยังไงตัวเขาจะทำได้แบบให้เป็นออกทางตลกแล้วก็ทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบางอย่างก็เป็นมุกกันสดๆที่นั่นคือทำภาพไปยืนยัน นึงนะคะพี่ได้เดี๋ยวไปคิวนี้นะคะ ถามเนี่ยในช่วงแรกนี่นั่นแหละนี่ก็เป็นดีไซน์หนึ่งที่แบบจะเห็นความหวาดเสียวนะเพราะว่าที่เป็นลวดขดลวดนะฮะขดลวดหนามนะฮะแล้วก็ให้ตัวนักแสดงเราเนี่ยซึ่งมีความสามารถในการพับตัวกลางอากาศได้ชิดมากจนกระทั่งแคบขนาดไหนก็ต้องไปได้ครับมุกนี้ก็สดๆครับหม่ำเขาคิดให้เลยตอนแรกเราคิดว่าหม่ำกระโดดรอดผ่านแล้วเสื้อขาดเนี่ยเป็นแบบมุกตลกอีกแบบนึงแต่นี้หม่ำเขาคิดเยอะมากเลยว่ามันมีกล่องอยู่ข้างๆก็ให้เป็นคนขนกล่องแล้วกระโดดทะลุไปในกล่องอันนี้ถูกพันนาเขากำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นปลาทั้งโกเขาต้องการแป้งระหว่างวิ่งภาพจะดูสวยงามดี
ไซน์หนึ่งนะครับ ที่เอาท่ายิมนาสติกฮะเขาเรียกว่าท่าอาราเบียนนะตีลังกาลอดช่องแคบ แล้วก็ดีไซน์เป็นกระจกเพื่อจะให้ดูหวาดเสียว มันก็ต้องซ้อมตั้งแต่เอาเบาะมา แล้วตอนที่เราดีไซน์ทางบ้านกันอะก่อนที่จะมาถ่ายจริงเนี่ยมันมีเรื่องที่ไม่คาดที่เราลืมไปอีกเรื่องนึงก็คือ ในบทเนี่ยเขาต้องสะพายย่ามที่มาจากต่างจังหวัด จุดนี้เป็นอุปสรรคมากเลยอะเนี่ยคือปกติที่ซ้อมมาทั้งหมดเราไม่มีย่ามแต่เวลาเล่นก็มีย่ามซึ่งค่อนข้างเกะกะมาก แต่ก็จางก็ทำมาได้ดี รู้สึกวันนี้แหละที่ไม่สบายหมาไม่สบายแล้วก็วิ่ง ปกติจะขำทั้งวันฮะวันนี้ไม่ขำเลยครับ วิ่งกันหลายรอบเพราะว่าเราต้องเซตเราแทบจะใช้อยู่ซอยเดียวแต่เซตไปเซตมาให้เหมือนเป็นหลายๆที่ นี่ครับสุดยอดมุกครับมุกก็เป็นแก๊กของคุณปรัชญาปิ่นแก้วครับ ครับพวกนี้เราใช้มาเก็บมา 3-4 ปีนะฮะเพื่อจะมาใช้ฉากนี้โดยเฉพาะเลยครับ อันนี้เป็นการคิวคู่คิวต่อสู้นะฮะที่นำท่ายิมนาสติกทั้งท่าไม่ว่าท่าเต้นท่าเบรกดันนะครับเข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดความสวยงามด้วย จากภาพที่ดูที่ซ้อมเราจะเห็นว่าตอนซ้อมตั้งแต่ที่อยู่ในคล้ายๆโรงโกดังนะฮะที่ซ้อมกันอันนั้นเราซ้อมมาเป็นหลายปีมากครับกว่าจะถึงวันที่ถ่ายทำจริงวันที่ซ้อมกับวันที่ถ่ายจริงห่างกันเป็นปีสังเกตว่าทรงผมทรงอะไรของจ่าจะแตกต่างกัน นี่ก็เป็นท่าเต้นครับของเบรกแดนซ์ที่เรามาประยุกต์ใช้เป็นท่าคิวบู ทราบข่าวว่าเรื่องของหม่ำเรื่องต่อไปเราจะให้เอาเพลงท่าหมอลำมาเป็นท่าต่อสู้ซึ่งพันนากันต้องทำกันบ้านอยู่อันนี้ก็ซ้อมมานานมากครับ ซ้อมแต่โดดสูงจนเริ่มเตี้ยลงเรื่อย เป็นการกระโดดข้ามรถเก๋งรถเก๋งสองคัน ผมจำได้ว่าวันนั้นเกือบจะไม่ฉากนี้เกือบจะไม่รอดหมายความว่าเหมือนว่าจะร่างกายแทบจะล้าแล้วรถที่มาจอดเนี่ยเปลี่ยนเป็น2 คัน นัดเลยล็อกมันแตก ดีไม่เป็นฮอนด้า ประตูนี้ไปนะแต่ว่าประตูยังเตี้ยกว่า รถคันนี้ก็บุกเขาเนี่ยฮะ ๆ ดูหน้าเจ้าของรถครับก็รู้ว่าเป็นใคร เพื่อไปทำสีมาใหม่ โดนเจอ ฉากนี้เป็นฉากที่ผมว่าต้องเอาใส่ในหนังให้ได้ เพราะว่าด้วยทางภาพแล้วดูสวยงามดูตื่นตาดี คือเนื่องจากว่าเราซ้อมมาเยอะมาก
บางฉากเราไม่ถ่ายเราไม่ใส่ในหนังแต่ฉากนี้เราต้องเอาเพราะว่าหวาดเสียวแล้วก็คนขับรถนะฮะต้องเป็นพนาขับเอง ถ้าจังหวะพลาดนิดหน่อยก็คือเวลาอันตรายเนี่ย นี่เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับผมยาวเลยครับ คือในคิวเราต้องกระโดดข้ามรั้วซึ่งเตี้ยกว่านี้ฮะพอดีวันนั้นสายสิญจนเขาทำมาสูงเกินไป ซึ่งถ้าเกิดเราจะต้องทำใหม่ให้เตี้ยต้องเสียเวลาแล้วช่วงที่เราถ่ายช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวัน เพราะนั้นเราเลยไม่ยอมเสียเวลาทางจาก็จะสู้ก็เลยกระโดดก็เลยค่อนข้างจะยาก ฉากนี้ก็ซ้อมอยู่นานนะครับ ซ้อมอยู่เป็นหลายปีเหมือนกันครับ เพราะว่าต้องฝึกอยู่กลางอากาศให้นานที่สุด ผู้ที่ถูกเหยียบไหล่นี่ก็ต้องเกรงรับซ้อมเป็นอย่างดีใช่ไหม อันนี้ก็ยากสุดๆเหมือนกันครับลังกานา2 รอบนะฮะนักยิมทีมชาติหรือระดับโลกคงเล่นได้ อันนี้รู้สึกตอนซ้อมจะต้องซ้อมแบบ2 รอบแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่งยืนใช่ไหมฮะมันจะยากเนี่ยให้ยากให้ง่ายอะไรนะให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อยๆนั่งแล้วก็ค่อยๆยืนอันนี้ก็ทรมานผู้กำกับเหมือนกันครับหลายเทปนะคือทำหนังเรื่องนี้ผมต้องใจเย็นเนี่ยถ้าใครกำกับหนังแนวนี้ผมว่าต้องใจเย็นเพราะว่าเราต้องผู้แสดงอ่ะจะทำอะไรแบบนี้ยากแล้วเกี่ยวกับเรื่องของอันตรายคือเราต้องทำใจถ้าทั้งวันไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ถ้าเลิกก็ต้องเลิกหรือว่าร่างกายไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดนี่คือส่วนของหนังความยากของหนังเรื่องนี้ ต้องใช้สมาธิมากครับ ท่านี้เป็นท่าที่ผิดธรรมชาตินะครับปกตินี่เราจะต้องตีลังกาไปด้านหลังทีนี้เขาวิ่งไปด้านหน้าแล้วตีลังกาย้อนกลับมาด้านหลัง แล้วก็ส่งลังกาหน้าต่ออีก2 ครั้ง ซึ่งเล่นจากที่สูงทั้งหมดอันตรายมากครับ รู้สึกฉากนี้เตรียมถ่ายถึงสองครั้งครั้งแรกมีอุปสรรคต้องหยุดลงไปแล้วก็นี่เป็นครั้งที่2แล้วก็เกือบจะไม่ได้ใช่ไหม ใช่ครับ เกือบจะไม่ได้ซ้อมเป็นชั่วโมงซ้อมลงใหม่อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงนะตั้งกล้องรอกันแบบใจเย็นเลยครับ มีเลื่อนแพลตฟ ฝ อน ร์ม ตกเนี่ยสังเกตดูว่าฝนซ้อมไม่ตกมีที่ฝนผ่านฝนตกมาแต่ฝนแห้งมาต่อกันอีก สวยมากครับ เข้าใจเลยครับว่าเชิญหมูทำงานยาก ต้องใช้สมาธิมากครับ ฉากตลาดเนี่ยพอบทช็อตเมื่อกี้นะฮะคิวเมื่อกี้เนี่ยผมโล่งใจเลยครับยากที่สุด เป็นฉากที่ว่าหนักที่สุดได้รับบาดเจ็บมากที่สุดครับเกี่ยวกับกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อล้ากล้ามเนื้อฉีก ทั้งหมดของฉากตลาดเราใช้เวลาถ่ายเป็น10 วันนะ